Bonjour comment ça va วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเสียงใหม่ในภาษาฝรั่งเศสกันก็คือเสียง A ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่หรืออยากที่จะเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องนี้แล้วก็กดรูปกระดิ่งนะคะเราจะมาเรียนภาษาฝรั่งเศสไปด้วยกันค่ะก่อนที่เราจะไปดูเสียง A นะคะเรามาทบทวนเสียงที่ได้เรียนไปแล้วกันก่อนนะคะทั้งหมดนี้ก็คือเสียงที่เราได้เรียนไปแล้วมีเสียงองอังโออัวอูเอียงแล้วก็เอียนนะคะถ้าอยากจะทบทวนเนี่ยสามารถตามไปทบทวนได้เดี๋ยวโมใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใน description ด้านล่างค่ะเสียงที่เราจะมาดูวันนี้ก็คือเสียง A เสียง A เนี่ยก็มีวิธีการเขียนได้หลายแบบนะคะแบบแรกเลยแน่นอนก็คือตัวaccent aigu ตัวนี้ออกเสียงว่า A เช่นคำนี้ก็จะออกเสียงว่า bébé แปลว่าเด็กทารกนะคะ baby นั่นเองค่ะเช่นเดิมนะคะโมก็จะไม่ได้แปลคำศัพท์ทุกคำแบบละเอียดนะคะชนิดของคำศัพท์แล้วก็คำแปลเนี่ยสามารถดูได้ใน description ค่ะเดี๋ยวโมเขียนไว้ให้s นะคะก็จะออกเสียงว่า a เช่นกันถ้าไม่มีเสียงมาตามข้างหลังเนี่ยเราจะออกเสียงว่า a ปกติเลยแต่ถ้ามีเสียงมาตามข้างหลังเราจะออกเสียง s ด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้จะออกเสียงว่า a ตัวเตเป็นตัวอักษรที่เราไม่ออกเสียงใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยจะออกเสียงว่า espoir แปลว่าความหวังนะคะจะออกเสียงว่า a ถ้าอยู่ท้ายคำเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะไปอยู่ท้ายคำในกลุ่มของกริยากลุ่มที่1นั่นเองที่ลงท้ายด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ parler แปลว่าพูดค่ะก็ออกเสียงว่า aเนแปลว่าจมูกค่ะเดออกเสียงว่า a pied แปลว่าเท้าเดก็ออกเสียงว่า a เช่นตัวนี้เลยคำว่า a ที่แปลว่าและนะคะอีกตัวหนึ่งที่บางครั้งก็จะออกเสียงว่า a เช่นกันก็คือตัว r กับ e ค่ะตัวนี้เนี่ยสามารถออกเสียงว่า a หรือว่าก็ได้นะคะแล้วแต่สำเนียงคือแล้วแต่ว่าเรียนภาษาฝรั่งเศสมาจากกับใครแล้วก็โซนไหนของประเทศนะคะตัวโมเองเนี่ยจะติดเสียง a มากกว่าตัวอย่างเช่นคำนี้โมจะออกเสียงว่าเมแปลว่าเดือนพฤษภานะคะแต่ว่าก็จะมีคนออกเสียงว่าเมเหมือนกันนะคะความหมายเหมือนกันแล้วแต่สำเนียงค่ะไม่มีอะไรถูกอะไรผิดเลยเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันตัวแรกเลยค่ะ d แปลว่าลูกเต๋าespérer แปลว่าหวังค่ะเป็นกริยาในกลุ่มที่1นะคะที่ลงท้ายด้วยespérer créer มี a 2 รอบใช่ไหมคะแปลว่าสร้างหรือ create นั่นเองนะคะété ฤดูร้อน gérer แปลว่าจัดการนะคะแบบ manage ค่ะ assez แปลว่าพอค่ะ parler อันนี้นะคะผันมาจากกริยาตัวนี้ในรูป vous ออกเสียงเหมือนกันเลยก็คือ parler ลงท้ายด้วยz mais อันนี้นะคะผันมาจากกริยา mettre ที่แปลว่าวางค่ะ chez แปลว่าที่นั่นเองค่ะเรามาผสมเสียงที่เราได้เรียนไปแล้วกับเสียง a นะคะอันแรกเลย jouer แปลว่าของเล่น étang ตัว j นี่เราไม่ออกเสียงนะคะ étang แปลว่าทะเลสาบค่ะ américain สัญชาติอเมริกันนะคะ couper แปลว่าตัดค่ะ mélanger ตัวนี้เป็นกริยาในกลุ่มที่1เช่นกันแต่โมผันมาในรูปของ vous นะคะ mélanger แปลว่าผสมค่ะ purée แปลว่าบดนะคะพวกมันบดอะไรพวกนี้ก็จะเรียกว่า purée ค่ะตัวนี้เราไม่ออกเสียงใช่ไหมคะ beauté เสียง o แล้วก็เสียง a นะคะ beauté แปลว่าความสวยความงามค่ะ cruauté นะคะ cruauté แปลว่าความโหดร้ายค่ะเหมือนกับ cruelty ในภาษาอังกฤษค่ะ éolien แปลว่ากังหันลมที่ผลิตไฟฟ้านะคะที่ฝรั่งเศสจะมีเยอะมาก éolien สำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือสงสัยตรงไหนก็สามารถเขียนถามโมได้ในคอมเมนต์เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ Merci à tous à bientôt